ในวันที่ทิศทางดอกเบี้ยนโยบายเริ่มเข้าสู่วัฏจักรปรับลดจนบีบอัดส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยของกลุ่มธนาคารหน้าตักการลงทุนของทุกท่านได้จัดสรรพื้นที่ให้กับหุ้นโฮลดิ้งทางการเงินที่มีโครงสร้างรายได้หลากหลายพอจะสยบความผันผวนไว้แล้วหรือยังคะเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ใช่ค่ะสวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลเชิงสถิติในครั้งนี้ทางทีมงานของเรามีภารกิจสำคัญเลยค่ะที่จะพาทุกท่านไปร่วมกันพิสูจน์ความยืดหยุ่นของโมเดลธุรกิจกลุ่ม SCBX หรือ SCBX ค่ะเราจะมาดูกันว่าพวกเขารับมือยังไงท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจไทยที่ยังคงอยู่ในสภาวะฟื้นตัวแบบไม่เท่าเทียมกันหรือที่ในทางเศรษฐศาสตร์เราเรียกกันติดปากว่า K-shape recovery นั่นเองค่ะถูกต้องครับคือถ้าเราลองไปกางสถิติผลการดำเนินงานจริงทางบัญชีในไตรมาสที่ 2 ของกลุ่ม SCBX ที่เพิ่งรายงานออกมาตัวเลขกำไรสุทธิสามารถทะลุระดับ 1.1 หมื่นล้านบาทไปได้เลยนะครับโอ้โหระดับหมื่นล้านเลยนะคะเนี่ยใช่ครับซึ่งสิ่งที่น่าสนใจสำหรับสายวิเคราะห์อย่างทีมงานเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขบรรทัดสุดท้ายครับแต่มันคือโครงสร้างการเติบโตที่ซ่อนอยู่ข้างในต่างหากคือแบบว่าเราต้องดูที่มาที่ไปของตัวเลขด้วยใช่ไหมคะตัวเลข 11,117 ล้านบาทนี้แสดงให้เห็นถึงการฟื้นตัวขึ้นมา9%จากไตรมาสก่อนหน้าหรือ QOQ ครับถึงแม้ว่าหากไปเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้าหรือ YOY เนี่ยจะเห็นการชะลอตัวลงไป13.1%ก็ตามครับทีนี้ในมุมมองของการวิเคราะห์เชิงลึกนะคะการฟื้นตัวแบบ QOQ ที่9%นี้นำไปสู่คำถามที่สำคัญมากเลยค่ะคำถามว่าอะไรครับคือนี่เป็นเพียงภาพลวงตาระยะสั้นที่เกิดจากการลดระดับการตั้งสำรองทางบัญชีลงเพื่อดันกำไรบรรทัดสุดท้ายให้ดูดีหรือเปล่าคะเป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับหรือว่าจริงๆแล้วมันสะท้อนถึงความสามารถของกลุ่ม SCBX ในการสร้างกระแสเงินสดจากการดำเนินงานจริงที่แบบว่าหนาแน่นพอจะประคองขอบบนของผลประกอบการเอาไว้ได้จริงๆคือถ้าเราเจาะลึกลงไปในไส้ในของงบการเงินนะครับจะพบว่าการฟื้นตัวที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากการเล่นแร่แปรธาตุทางบัญชีเลยครับแสดงว่ามาจากกระแสเงินสดล้วนๆเลยใช่ไหมคะใช่ครับมันมาจากกระแสเงินสดดำเนินงานจริงที่แข็งแกร่งมากและกลไกที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลยก็คือความสามารถในการบริหารจัดการคุณภาพสินทรัพย์หรือ asset quality ครับแล้วทางนั้นเขาจัดการยังไงคะทาง SCBX เขาสามารถควบคุมสัดส่วนหนี้เสียหรือ NPL ให้ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่3.17%ได้สำเร็จครับลดลงมาได้ในภาวะแบบนี้ถือว่าเก่งนะคะตัวเลขนี้มีความหมายลึกซึ้งมากนะครับในภาวะเศรษฐกิจแบบ K-shape ที่ผู้คนฐานรากกำลังเปราะบางสุดๆการที่ธนาคารสามารถกดหนี้เสียลงได้แปลว่าพวกเขามีการคัดกรองและบริหารจัดการความเสี่ยงเชิงรุกที่มีประสิทธิภาพสูงมากครับคือขออธิบายให้ผู้ฟังเห็นภาพแบบนี้ค่ะการฟื้นตัวแบบ K-shaped คือการที่ธุรกิจขนาดใหญ่หรือผู้ที่มีความมั่งคั่งสูงกำลังฟื้นตัวพุ่งทะยานขึ้นไปเหมือนเส้นขาขึ้นของตัว K เลยค่ะชัดเจนครับในขณะที่ฐานรากอย่างธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือผู้บริโภคระดับล่างกลับกำลังดิ่งลงเหมือนเส้นขาลงของตัว K ค่ะใช่เลยครับมันสวนทางกันแบบนั้นเลยซึ่งโดยปกติแล้วพอร์ตสินเชื่อของสถาบันการเงินมักจะอิงอยู่กับคนกลุ่มล่างค่อนข้างเยอะการที่ SCBX สามารถกด NPL ลงมาได้เนี่ยแปลว่าพวกเขาต้องมีการตัดเนื้อร้ายหรือปรับโครงสร้างหนี้อย่างเข้มข้นมากถูกต้องไหมคะถูกต้องที่สุดเลยครับและเพื่อยืนยันว่ากำไรที่เห็นไม่ใช่ปราสาททรายนะครับเราต้องไปดูระดับความเพียงพอของการตั้งสำรองหรือ coverage ratio ด้วยครับตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะแล้วไตรมาสนี้เป็นยังไงบ้างคะไตรมาสนี้ถูกรักษาระดับไว้สูงถึง158.6%เลยครับอธิบายกลไกของ coverage ratio ให้ทุกท่านเข้าใจง่ายๆคือมันเป็นเงินกองทุนสำรองเผื่อฉุกเฉินเฉพาะสำหรับหนี้ที่คาดว่าจะเสียครับแปลว่าถ้ามีหนี้เสีย100 บาทเขาตั้งรับไว้เกิน100 บาทใช่ไหมคะใช่ครับตัวเลข158.6หมายความว่าสำหรับหนี้ทุกๆ100 บาทที่มีแนวโน้มจะเป็นหนี้เสียทาง SCBX ได้กันเงินสดสำรองล็อกเก็บไว้แล้วเกือบ159 บาทเลยครับโอ้โหถือว่าเยอะมากนะคะเป็นเกราะป้องกันที่หนาแน่นระดับนี้ก็เปรียบเสมือนโครงสร้างต้านแผ่นดินไหวชั้นดีเลยค่ะถูกต้องครับมันเป็นการยืนยันว่ากำไรระดับหมื่นล้านขององค์กรตั้งอยู่บนความระมัดระวังสูงสุดไม่ใช่การเร่งปล่อยกู้แลกกับความเสี่ยงในอนาคตแน่นอนครับ
ทีนี้แปลว่ากระแสเงินสดระดับหมื่นล้านนี้มีฐานที่มั่นคงรองรับอยู่ แต่คำถามคือในเมื่อวัฏจักรดอกเบี้ยกำลังเข้าสู่ช่วงขาลง ซึ่งตามหลักการแล้วเนี่ยมันน่าจะไปบีบอัดส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์ให้บางลงใช่ไหมคะ ใช่ครับตามหลักการต้องเป็นแบบนั้น แล้วพวกเขาสามารถประคองกระแสเงินสดมหาศาลเนี่ยให้รอดพ้นจากพายุดอกเบี้ยขาลงมาได้อย่างไรคะ เพื่อตอบคำถามนั้นนะครับทีมงานเราต้องพาทุกท่านเข้าไปดูสถาปัตยกรรม โครงสร้างธุรกิจแบบ 3 เครื่องยนต์ หรือ 3 เจนของ SCBX กันก่อนครับ อ๋อโมเดลโฮลดิ้งใช่ไหมคะ ใช่ครับ การปรับตัวจากการเป็นธนาคารเดี่ยวๆมาเป็นกลุ่มธุรกิจโฮลดิ้งหรือโฮลดิ้งคอมพานีเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อองค์กรนะครับ แต่มันคือการสร้างระบบกระจายความเสี่ยงอย่างเป็นระบบเลยครับ มีหน้าที่ต่างกันชัดเจนเลย เริ่มจากเจน 1 ก่อนเลยครับ คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์หลักอย่างธนาคารไทยพาณิชย์ เครื่องยนต์นี้ทำหน้าที่เป็นเสาหลัก คิดเป็นสัดส่วนสูงถึง79%ของรายได้รวมทั้งหมดครับ คือเป็นตัวทำเงินหลักเลย ครับผม บทบาทของเจน 1 คือการเป็นแหล่งผลิตกระแสเงินสด หรือ cash cow ที่เน้นการเติบโตอย่างมีคุณภาพ คือเขาจะไม่เร่งปล่อยสินเชื่อแบบเสี่ยงๆ แต่เน้นลูกค้าองค์กรและลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงเป็นหลักครับ ถ้าเปรียบเทียบเจนหนึ่งเป็นเหมือนเรือแม่ที่มั่นคง ถัดมาก็ต้องเป็นกลุ่มเรือเร็วที่ออกไปจับน่านน้ำใหม่ๆ อย่างเจน2ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยครับ ซึ่งเจน2เนี่ยเป็นกลุ่มบริการทางการเงินดิจิทัลและสินเชื่อรายย่อย คิดเป็น18%ของรายได้รวม กลุ่มนี้ก็จะมีพวกCardX AutoX และ Monix ใช่ไหมคะ ใช่ครับผม แต่จากบริบทเศรษฐกิจ K-shape ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะคะ การออกไปลุยตลาดสินเชื่อรายย่อยในเวลานี้ มันไม่ถือว่าเป็นการวิ่งเข้าหาความเสี่ยงหรือคะ โอ้โห นั่นคือจุดที่น่าสนใจที่สุดของการวิเคราะห์กลยุทธ์ไตรมาสนี้เลยครับ เพราะกลุ่ม Gen 2 เนี่ยมีการปรับยุทธวิธีอย่างมีนัยสำคัญมากเลยครับ ปรับยังไงคะ คือแทนที่จะเร่งขยายพอร์ตสินเชื่อ เพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดเหมือนที่ผ่านๆมา พวกเขากลับหันมาเข้มงวดการปล่อยสินเชื่อใหม่มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ อ๋อ คือแบบว่ายอมชะลอการเติบโตเพื่อคุมคุณภาพ ใช่ครับ นี่คือกลไกการเหยียบเบรกเชิงกลยุทธ์ เพื่อมุ่งควบคุมคุณภาพหนี้ครับ พวกเขายอมเสียโอกาสในการสร้างรายได้ระยะสั้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดหนี้เสียปะทุขึ้นในระยะยาว ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากเลยนะคะ ในภาวะที่ลูกหนี้รายย่อยยังเปราะบางแบบนี้ การไม่เร่งโตเกินขีดจำกัดความเสี่ยง คือหัวใจของการรักษาเงินต้นเลยค่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ แล้วสำหรับกลุ่มสุดท้ายอย่าง Gen 3 ล่ะคะ กลุ่มแพลตฟอร์มและเทคโนโลยีแห่งอนาคต กลุ่มนี้มีบทบาทอย่างไรในสภาวะปัจจุบันคะ Gen 3 นำโดย InnovestX PointsX และ SCB10X ครับ กลุ่มนี้คิดเป็นสัดส่วนเพียง3%ของรายได้รวมในปัจจุบันเท่านั้นเอง สัดส่วนยังดูน้อยอยู่นะคะ ใช่ครับ เพราะกลุ่มนี้เปรียบเสมือนศูนย์วิจัยและพัฒนา หรือ R&D ขององค์กร อาจจะยังไม่ได้สร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำในวันนี้ครับ แต่พวกเขาถูกบ่มเพาะ และเตรียมความพร้อมสำหรับการขยายสเกลในระยะยาว เพื่อรองรับโลกการเงินดิจิทัลเต็มรูปแบบในอนาคตใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ โดยใช้กระแสเงินสดจาก Gen 1 มาเป็นทุนสนับสนุนหลักไปก่อนครับ แบบนี้นี่เอง เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่ามันคือการวางกองเรือแบบมียุทธศาสตร์จริง ครับผม ๆ แต่ทีนี้ถ้าเรานำโครงสร้างนี้มาทาบกับผลกระทบจากทิศทางดอกเบี้ยนโยบายนะคะ เราพบรอยรั่วที่เกิดขึ้นจริงบนงบการเงินค่ะ รอยรั่วที่รายได้หลักใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ นั่นคือรายได้ดอกเบี้ยสุทธิ หรือ NII ปรับตัวลดลงไปถึง10%ยอดเงินรายได้ตรงนี้หายไปเหลือเพียงประมาณ 27,306 ล้านบาทค่ะ ลดลงไปเป็นหลักพันล้านเลยนะครับ ซึ่งเป็นผลกระทบโดยตรงจากการถูกบีบอัดส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยหรือ NIM รวมถึงมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบางที่ทำให้แบงก์ต้องยอมเฉือนเนื้อตัวเองค่ะ ครับ เมื่อรายได้หลักหดตัวลงแบบนี้กลุ่ม SCBX งัดกลยุทธ์อะไรขึ้นมาอุดรอยรั่วตรงนี้คะ นี่เลยครับ คือจุดที่สถาปัตยกรรม 3 เจน แสดงอานุภาพที่แท้จริงออกมาครับ ในจังหวะที่รายได้ดอกเบี้ยมีอาการแผ่วกำลังลง ทาง SCBX เขาสามารถดึงระบบสำรองขึ้นมาทำงานทดแทนอย่างทันท่วงทีเลยครับ ระบบสำรองที่ว่านี่คืออะไรคะ นั่นคือความสำเร็จในการผลักดันรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ย หรือ non NII ให้พุ่งทะยานขึ้นไปแตะระดับ 11,365 ล้านบาทครับ ว้าวหมื่นกว่าล้านเลยนะคะ ใช่ครับ หรือคิดเป็นการเติบโต14.8%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเลยทีเดียว แล้วกลไกที่อยู่เบื้องหลังตัวเลข non NII ที่พุ่งขึ้นมานี้ มันมาจากส่วนไหนคะ
มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วยนะครับ แต่มาจากธุรกิจบริหารความมั่งคั่งหรือ wealth management และการทำงานร่วมกันแบบ cross selling ระหว่างหน่วยธุรกิจต่างๆครับ อ๋อ การ cross selling ภายในเครือข่ายนี่เอง ขออนุญาตอธิบายกลไกการ cross sell ให้ทุกท่านเห็นภาพง่ายๆแบบนี้นะคะ ยินดีเลยครับ สมมุติว่าลูกค้ามีกำลังซื้อสูงใช้บัตรเครดิตของ Card X ซึ่งอยู่ใน Gen 2 ใช่ไหมคะ ทีนี้ทางแบงก์เห็นข้อมูลการใช้จ่ายและกระแสเงินสดของลูกค้าคนนี้ แทนที่จะปล่อยให้เงินฝากของลูกค้านอนนิ่งๆ ทางกลุ่มก็ใช้ประโยชน์จากเครือข่ายเลยค่ะ เป็นการเสนอทางเลือกให้ลูกค้า ใช่ค่ะ คือนำเสนอผลิตภัณฑ์กองทุนหรือการลงทุนผ่านแพลตฟอร์มของ InnovestX ซึ่งเป็น Gen 3 และมี Wealth Management ของ Gen 1 คอยประกบให้คำปรึกษา เป็นการล็อกให้เม็ดเงินหมุนเวียนและสร้างค่าธรรมเนียมอยู่แต่ในระบบนิเวศของบริษัทเองค่ะ โอ้โห เห็นภาพชัดเจนและถูกต้องทุกประการเลยครับ ปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันสะท้อนกลไกเชิงจิตวิทยาของนักลงทุนด้วยนะครับ ยังไงคะ คือเมื่อสภาวะดอกเบี้ยเงินฝากเริ่มไม่จูงใจ ลูกค้ากลุ่มที่มีความมั่งคั่ง ก็จะเริ่มมองหาทางเลือกการลงทุนอื่น เพื่อเอาชนะเงินเฟ้อถูกไหมครับ อ๋อ จริงด้วยค่ะ เมื่อ SCBX เขามีผลิตภัณฑ์การลงทุนระดับพรีเมียม มารองรับเม็ดเงินเหล่านั้นพอดี ค่าธรรมเนียมที่เกิดจากการบริหารสินทรัพย์เหล่านี้จึงกลายมาเป็นฟันเฟืองสำคัญที่เข้ามาอุดรอยรั่ว ของรายได้ดอกเบี้ยที่หายไปได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยแหละครับ เป็นการปรับตัวที่น่าประทับใจจริงๆค่ะ เมื่อปัจจัยพื้นฐานและโครงสร้างรายได้ แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นที่รับมือกับความผันผวนได้อย่างเป็นรูปธรรมขนาดนี้คำถามที่สำคัญที่สุดลำดับถัดมาสำหรับนักลงทุนที่เน้นการรักษาเงินต้นอย่างพวกเราก็คือ เรื่องของมูลค่าค่ะ ครับ เรื่อง valuation นี้นักลงทุนตั้งตารอเลย มูลค่าปัจจุบันของกิจการ ได้ให้ส่วนเผื่อความปลอดภัยที่คุ้มค่ามากพอ ที่จะจัดสรรหุ้นตัวนี้ให้เป็นหนึ่งในถังเงินปันผล เพื่อค้ำยันความเสี่ยงของพอร์ตโดยรวมหรือเปล่าคะ เพื่อให้ได้คำตอบที่จับต้องได้นะครับ ทีมงานเราต้องมากางรายงานการประเมินมูลค่าพื้นฐาน จากสถาบันการเงินชั้นนำระดับประเทศดูกันครับ ทางสถาบันเขามองยังไงบ้างคะ จากการรวบรวมทัศนะทนลับวิเคราะห์หลายสำนักนะครับ พบว่ามุมมองส่วนใหญ่สอดคล้องกันถึงความแข็งแกร่งเชิงมูลค่าครับ ขอยกตัวอย่างมุมมองจากบริษัทหลักทรัพย์พายนะครับ ค่ะบลพายว่ายังไงบ้างคะ ทางบลพายเขาทำการประเมินด้วยแบบจำลองมูลค่าอย่างรัดกุม โดยให้กรอบราคาเป้าหมายเชิงมูลค่าพื้นฐานเอาไว้ในระนาบ 149.00 ถึง 158.50 บาทครับ ถือเป็นกรอบราคาเป้าหมายที่น่าสนใจนะคะ ใช่ครับ แต่ประเด็นที่สถาบันการเงินต่างๆ ขีดเส้นใต้เน้นย้ำตรงกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของส่วนต่างราคาหรือ capital gain ครับ เอ้า แล้วจุดดึงดูดสำคัญคืออะไรคะ ทว่ามันคือสิ่งที่เราเรียกว่า กรอกป้องกันความเสี่ยงจากปันผล หรือ dividend guard ครับ จุดดึงดูดที่ธงเสน่ห์ที่สุดของ SCBX ในเวลานี้คือ นโยบายการจ่ายเงินปันผลในระดับสูงอย่างต่อเนื่องครับ ฮะ dividend yield อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ เมื่อประเมินจากฐานกำไรและนโยบายการจ่ายคาดว่าจะให้อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล ในระดับที่สูงถึง7.1 ถึง 7.9 ต่อปีเลยทีเดียวครับ โอ้โห เกือบ 8% เลยนะคะ ขออนุญาตขยายความกลไกของ dividend grad ให้ผู้ฟังเห็นภาพในเชิงพฤติกรรมราคาอีกสักนิดค่ะ ได้เลยครับ ลองจินตนาการถึงแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เมื่อราคาหุ้นปรับตัวลดลงตามความผันผวนของตลาด อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลที่แต่เดิมอยู่แถวๆ7%ก็จะยิ่งคำนวณกลับมาสูงขึ้น อาจจะขยับไปแตะ8%หรือมากกว่านั้นค่ะ พอผลตอบแทนสูงขึ้นคนก็ยิ่งสนใจ ใช่ค่ะ ซึ่งตัวเลขปันผลระดับนี้แหละค่ะ ที่จะสร้างแรงดึงดูดมหาศาลให้กับบรรดากองทุนหรือนักลงทุนสถาบันที่กำลังกระหายกระแสเงินสดรับ โดยเฉพาะในช่วงที่ผลตอบแทนจากพันธบัตรรัฐบาลอาจจะไม่ได้สูงมากนัก ครับผม เม็ดเงินเหล่านั้นก็จะไหลเข้ามา ถูกต้องค่ะ เม็ดเงินจำนวนมหาศาลจากนักลงทุนสถาบันเหล่านี้ จะไหลเข้ามาตั้งรับซื้อหุ้น เป็นการสร้างพื้นแข็งที่ทำหน้าที่เสมือนฟูกผืนใหญ่ คอยซับแรงกระแทกทำให้ราคายากที่จะร่วงทะลุลงไปได้ลึกๆค่ะ นี่แหละค่ะคือการที่ปันผลเข้ามาช่วยสร้างส่วนเผื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety อย่างแท้จริง ถ้าเรานำตรรกะนี้มาผสานเข้ากับแผนภูมิเทคนิคอลเพื่อคุมหน้าตักนะครับ มันจะยิ่งทำให้กลยุทธ์การจัดสรรเงินลงทุนมีความชัดเจนและเฉียบคมมากขึ้นครับ หมายถึงการดูกรอบราคาย้อนหลังใช่ไหมคะ ใช่ครับ หากเราลองวิเคราะห์กรอบสถิติสูงสุดและต่ำสุดในรอบ 52 สัปดาห์ ซึ่งเคลื่อนไหวอยู่ในโซนระหว่าง 118 ถึง 160 บาท การมีอัตราปันผลที่สูงขนาดนี้ จะเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยกำหนดจุดเข้าออกอย่างมีวินัยครับ
แปลว่าในทางเทคนิคเราสามารถใช้สถิติเหล่านี้มากำหนดกลยุทธ์การตั้งรับได้เลยใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ เราสามารถกำหนดพิกัดแนวรับสำคัญเชิงจิตวิทยา ให้อยู่ในกรอบล่างราคาปลอดภัยสำหรับสายลงทุนระยะยาวที่ต้องการทยอยสะสมหุ้นครับ คือพอราคาลงมาโซนล่างก็ค่อยๆเก็บ ใช่ครับ เมื่อราคาปรับตัวลงมาใกล้ฐานกรอบล่างนี้ แรงดึงดูดของปันผลก็จะทำงานเต็มที่ตามกลไกที่คุณเพิ่งอธิบายไปเมื่อสักครู่เลยครับ แล้วได้ฝั่งของกรอบบนล่ะคะ เราต้องวางแผนยังไง ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องไม่ลืมที่จะกำหนดพิกัดแนวต้านยุทธศาสตร์ในกรอบบนเอาไว้ด้วยครับ เพื่อใช้เป็นจุดเฝ้าระวังแรงขายทำกำไรระยะสั้น หมายความว่าถ้าเข้าใกล้ขอบบนปุ๊บต้องระวังแรงเทขายใช่ไหมคะ เมื่อราคาวิ่งเข้าใกล้ขอบบนของสถิติ หรือเข้าใกล้ราคาเป้าหมายเชิงมูลค่าพื้นฐานที่สถาบันประเมินไว้ แรงจูงใจในการถือเพื่อรับปันผล เมื่อเทียบกับส่วนต่างราคาที่พุ่งขึ้นมาอาจทำให้นักลงทุนบางส่วน เลือกที่จะล็อกกำไรเข้ากระเป๋าก่อนครับ ฟังแบบนี้แล้วยิ่งตอกย้ำเรื่องความสำคัญของวินัยในการคุมหน้าตักเลยค่ะ การรักษาเงินต้นในระยะยาวคือเป้าหมายสูงสุดของการลงทุนนะคะ ครับเป็นหัวใจหลักเลย ไม่ว่าพื้นฐานบริษัทจะดีแค่ไหน หรือสตอรี่การเติบโตจะสวยงามเพียงใด เราต้องไม่ปล่อยให้อารมณ์ของตลาดพาเราไปวิ่งไล่ราคาจนทะลุขอบบนของมูลค่าพื้นฐานอย่างเด็ดขาดค่ะ เห็นด้วยครับ ต้องมีวินัยให้มาก การใช้กรอบแนวรับทางสถิติผสานกับอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล เพื่อเป็นตัวกำหนดจุดยอมรับความเสี่ยง ถือเป็นเกราะกำบังชั้นยอดที่จะช่วยปกป้องพอร์ตการลงทุนของทุกท่าน ให้อยู่รอดได้ในทุกสภาวะเศรษฐกิจค่ะ ๆ แน่นอนครับ และเมื่อพูดถึงการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งอย่างมีวินัย ทั้งการคัดกรองข้อมูลและการวางกลยุทธ์เพื่อความปลอดภัยของพอร์ตการลงทุน สิ่งเหล่านี้ก็คือแก่นของสิ่งที่เราตั้งใจทำในทุกๆ การเจาะลึกข้อมูลเช่นกันค่ะ ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่าน ที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะคะ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้าน ที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัด คัดกรองและคลอสเช็คข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์ มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันค่ะ ครับผมเป็นกำลังใจที่สำคัญของทีมงานเราเลยครับ สำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรผังเงินลงทุนระยะยาว หรือชื่นชอบการถอดบทเรียน วิเคราะห์งบการเงิน เจาะสถิติความถูกแพง อัตราส่วนทางการเงิน หรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลก อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนค่ะ ใช่ครับ พิมพ์ขอกันเข้ามาได้เลย และหลังจากชำแหละงบการเงินไตรมาส 2 และยุทธศาสตร์กระจายรายได้ 3 เจนของ SCBX ไปแล้ว ทุกท่านมองว่าความน่าสนใจหลักในการถือครองหุ้นตัวนี้ คือแรงพยุงจากเงินปันผลสูงร้อยละ 7-8 หรือการรอคอยการออกดอกออกผลของกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยี Gen 2 และ Gen 3 ในระยะยาวครับคอมเมนต์มุมมองของทุกท่านไว้ใต้คลิปเลยครับ ท้ายที่สุดนี้นะคะ อยากฝากภาพจำที่สอดคล้องกับกลไกเชิงโครงสร้างที่เราเอาวิเคราะห์กันมาตลอดทั้งการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ค่ะ ภาพจำเรื่องอะไรครับ ลองจินตนาการถึงกองเรือขนาดใหญ่ที่กำลังเดินทางฝ่าพายุของวัฏจักรดอกเบี้ยขาลง และคลื่นเศรษฐกิจที่ซัดสาดแบบไม่เท่าเทียมกันนะคะ กองเรือนี้จะไม่ได้มีแค่เรือธงลำเดียวที่ต้องฝ่าคลื่นลมโดยไร้ทางหนีที่ไร้ล่ะ เพราะเขามีเรือสำรอง ใช่ค่ะ พวกเขาได้สร้างเรือเร็วสำรองที่มีระบบควบคุมทิศทางอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งติดตั้งตาข่ายรองรับความเสี่ยงชั้นดีที่ถักทอจากเงินปันผลระดับ 7-8% ซึ่งคอยดูดซับแรงกระแทกจากความผันผวนของตลาดเอาไว้ เป็นการจัดทัพที่เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างรัดกุมมากครับ พวกเขาได้จัดเตรียมโครงสร้างนิเวศและยุทธวิธีไว้พร้อมสำหรับรับมือกับแรงโน้มถ่วงของพฤติกรรมนักลงทุนแล้วคำถามสำคัญที่เหลืออยู่ก็คือ การจัดสรรหน้าตักของทุกท่าน มีระเบียบวินัยเพียงพอที่จะคุมโซนความเสี่ยงเพื่อเก็บเกี่ยวผลตอบแทนจากโครงสร้างนี้แล้วหรือยังคะขอให้ทุกท่านลงทุนด้วยตรรกะและเหตุผลเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ